สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องเตาดินไร้ควันวันนี้ตามมาดูพอดแคสต์ของผมนะครับเพื่อเป็นการอธิบายเสริมในส่วนของคลิปวิดีโอเมื่อเช้านี้เรื่องการเผาไม้สดๆไปดูกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มเรื่องการเผาไม้สดนะพอดีกระทู้นี้ผมได้ไปดูหลายๆช่องนะครับหลายๆช่องในการเผาถ่านทั้งไทยทั้งต่างประเทศครับก็เห็นว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ย ก็คือจะมีปัญหาเรื่องถ่านเนี่ยเผาถ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องการจุดไม้สดนะครับทีนี้ผมมาลองวิเคราะห์ดูนิดนึงนะครับหลักๆของการจุดไม้สดเนี่ยนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าถ่านที่ได้เนี่ยจากไม้สดเนี่ยมันแตกต่างกับไม้ผมไม่พูดเรื่องไม้แห้งเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม้แห้งจริงเนี่ยมันระเหยไปเกือบหมดแล้วนะครับมันก็เหลือแค่เซลลูโลสของถ่านที่ได้เนี่ยมันจะเบาไงทีนี้พอถ่านมันเบาเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องการขายของถ่านระดับถ่านฟืนว่ากันเถอะถ่านที่เป็นก้อนๆเนี่ยถ่านไม้เนี่ยที่ยังไม่ได้ไปอัดแท่งหรือไปเสริมอะไรเข้าไปนะมันก็จะมีปัญหาเรื่องการตลาดนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยเนี่ยในบ้านเรานะครับเวลาที่เขาจะซื้อถ่านเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็แค่จับดูนะครับหรือยกถุงดูนะถ้ามีน้ำหนักเยอะเขาก็บอกว่ามันดีนะครับโดยที่ยังไม่ได้เอาไปใช้เลยก็ยังไม่ได้เขาก็ยังติดตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยมันมีหลายเกรดนะเพราะว่าเวลาเราเตรียมถ่านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเนาะมันก็มีหลายอุณหภูมิที่แต่ละคนจะเลือกสรรทำนะครับผมก็ทราบว่าในกรณีการทำเตาแล้วก็การทำเผาถ่านของวิถีแบบบ้านๆเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตการด้วยนะเขาก็เน้นเรื่องมันไม่เป็นขี้เถ้าไงนะครับทีนี้ผมก็มีความคิดตรงนี้ว่าถ้าไม้สดเนี่ยคุณภาพถ่านมันดีขึ้นขนาดไหนเราเอาแค่การจับแล้วก็คำน้ำหนักมันหรือเอาไปเผาเอาไปจุดไฟว่างั้นเถอะแล้วก็ลองเราไม่ได้มีมิเตอร์ในการวัดนะครับเราต้องมีเครื่องมือวัดว่างั้นเถอะแล้วก็เทียบข้อมูลดูตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็สันนิษฐานเอาเฉยๆนะครับเรื่องก็คือการเดาอะไรนะครับเพราะว่าจับดูน้ำหนักจับดูอะไรมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่คุณภาพของถ่านแล้วเราต้องตรวจสอบด้วยการวัดว่ามันให้ณตรงนั้นมันให้พลังงานเท่าไหร่นั้นเนี่ยโอเคนะครับแต่ในกรณีแบบนั้นเนี่ยเราต้องมีแลบใหญ่ๆนะในการทดสอบนะครับมันก็เลยติดตรงนี้ผมไปทำที่นายูงเนี่ยผมก็ได้คุยกับคุณลุงว่าอยากจะไปหาแลบสักที่นึงนะแลบที่มีเรฟเฟอเรนซ์ดีๆเนี่ยก็คือตามมหาลัยก็ได้นะครับตามอะไรก็ได้เนี่ยทำเรื่องนี้นะครับเหมือนกรมป่าไม้ที่เขาไปทำแลบนั่นแหละแต่ถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยเขาจะมีแลบของเขาอยู่นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมันก็เลยยังก็ดีระดับหนึ่งแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดไม้สดเนี่ยผมคิดเรื่องคุณภาพถ่านนะถ้าแตกต่างกับไม้ที่มาทอนมาตัดไว้แล้วเนี่ยสมมติว่าคุณเผาถ่านที่ไม้ความกว้าง8 นิ้วแล้วกันผมยกตัวอย่างนะ8 นิ้วแล้วก็ตัดสักเมตรนึงหรือตัด80 เซน70 เซนแล้วแต่คุณแล้วก็เอาไปวางไว้ไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่ได้วัดกันอีกนะครับไปวางไว้ก็วางไว้เทียบเป็นเวลานะครับ4 วันอาทิตย์นึง7 วัน14 วัน21 วันเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ทำผมไม่ได้ว่าคนอื่นนะผมก็ไม่ได้เล่านะจริงๆน่าจะเก็บข้อมูลตรงนี้ว่าไม้พอตัดมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีตัววัดตัวนึงที่ผมเคยแสดงในคลิปมันก็ไม่กี่บาทนะ100 กว่าบาทถ้าถามเพื่อนๆถามว่าแล้วความเที่ยงตรงมันขนาดไหน
เราไม่ได้เอาตรงนั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าความเที่ยงตรงมันมีปริมาณน้ำในเนื้อเซลลูโลสเนี่ยเท่านั้นจริงหรือเนี่ยบางคนคิดอย่างนี้ไงแต่ผมเอางี้เราเอาวัดเพื่อเปรียบเทียบนะถือว่าเราจดไว้ไม้ที่เราตัดมาเนี่ยมันได้เปอร์เซ็นต์ความชื้นอยู่ที่75%ที่เราตัดมาวันนึงเนี่ยหรือว่าวันนึงเราวัดเลยหรือว่าตัดเลยวัดเลยก็ได้ทำให้มันเหมือนกันจะได้เอามาเทียบกับตัวหลังได้ไงพอไม้รุ่นหนึ่งมาปุ๊บเราก็ตัดอีกตัดแล้วเราก็วางไว้นี่แหละแล้วก็วัดเลยนะครับเอาค่ามาเปรียบเทียบกันถ้าค่ามันใกล้เคียงเพราะว่าเราวัดได้ครั้งแรกเราวัดได้75%เนี้ยครั้งที่สองไม้คนละชนิดก็ตามนะมันเราวัดได้78%เนี่ยมันก็แค่3%นะครับเราก็อิงตรงนี้ได้ในกรณีเราผ่านไป7วัน14วัน21วันเนี่ยแล้วเรามาวัดอีกทีนึงวัดตรงนี้เนี่ยเก็บไว้นะหมายว่าความชื้นตัวนี้ปุ๊บแล้วเวลาที่เอาไปเผาเป็นถ่านเราก็แบ่งอีกว่ากรุ๊ปนี้ได้ถ่านอย่างนี้ได้ถ่านเนี้ยดีที่สุดก็คือถ้าเราเป็นแลบชาวบ้านเนาะเราก็เอาไปจุดไฟแหละจุดไฟแล้วก็ลองต้มน้ำดูก็ได้หรือจับเวลาก็ได้จุดไฟแล้วมันมอดลงเมื่อไหร่นั่นแหละมันเป็นขี้เถ้าหมดเมื่อไหร่เงี้ยเราก็จับเวลาตรงนั้นนะครับอันนี้ผมคิดแบบสไตล์เมื่อเราไม่มีเครื่องมือนะครับแต่เครื่องมือที่เราพอจะหาได้เนี่ยผมว่าเอามาใช้ดีกว่านะครับในกรณีถ้าเกิดผมมีโรงงานเล็กๆสักโรงเนี่ยผมจะหาเครื่องมือพวกนี้แหละไอตัววัดเทมเพอเรเจอร์ก็คือวัดไออุณหภูมิอันนึงแหละเอาแบบเป็นเซ็นเซอร์ก็ได้แบบที่ยิงมาแต่ค่าความคลาดเคลื่อนมันเยอะนะครับไอพวกที่ว่ายิงเป็นแสงไปแล้วให้มันสะท้อนกลับเนี่ยนะครับก็เลือกใช้แล้วก็เปรียบเทียบเอาเราไม่ใช่ว่าเอาความเที่ยงตรงเขาไม่ได้มาบอกเราว่าเนี่ยฐานคุณความชื้นไม้เท่านี้ได้ฐานเท่านี้เพื่อเอาไปข้อมูลตรงนี้ไปเป็นตำราเงี้ยเราเอาเปรียบเทียบดูนะครับผมก็คือเราหาอะไรง่ายๆทำก่อนนะครับในกรณีถ้าเรามีเครื่องมือดีๆแล้วค่อยไปพัฒนาตรงนั้นแล้วกันมีห้องแลบเป็นของตัวเองยิ่งดีนะครับผมบอกก่อนนะเกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแลบของเขาเลยนะประจำครัวของเขาประจำครัวเรือนของเขาเมื่อ40-50 ปีที่แล้วนะนั่นแหละเขาถึงมีการพัฒนาแล้วอย่างนึงคือผมยกตัวอย่างให้เฉยว่าไม่ได้ให้เปรียบเทียบบ้านเราแต่บ้านเราเนี่ยคือเราไม่มีการบันทึกไม่มีการจดการจำอะไรเลยมันก็เลยเป็นวิถีแบบบ้านๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับของพวกเราเนี่ยจะเหมือนสไตล์ของพวกแอฟริกานะครับแอฟริกาหรือฝั่งของตะวันออกกลางบางตะวันออกกลางนี่ก็พัฒนานะเดี๋ยวนี้พัฒนากันเยอะนะครับเรื่องคือเรื่องเดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่าทำไมเราต้องพัฒนานะครับเพราะว่าบางคนก็ติดคำถามในใจแหละเราจะพัฒนาไปทำไมถ่านมันก็ขายได้เงี้ยแต่คุณอย่าลืมนะครับถ้าเราเป็นคนที่ผลิตเชื้อเพลิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราดูแลคุณภาพของเราได้แล้วก็ดูแลคนที่นำไปใช้นะครับมันก็เป็นการรับผิดชอบเหมือนผักผมยกตัวอย่างก็ได้เพราะว่าครอบครัวผมก็เคยทำสวนผักเนาะสวนผักเนี่ยมันจะมียาฆ่าแมลงแล้วก็ฮอร์โมนที่เร่งการเติบโตเร่งดอกเร่งผลอะไรเงี้ยมีปุ๋ยเนี่ยมันเป็นเคมีหรือเป็นออร์แกนิกอะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆเดี๋ยวผมพูดงี้ก่อนมันจะมีสารทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสารอินทรีย์หรือสารเคมีนะครับมันก็เป็นสารนะครับผมบอกก่อนถ้าเรารับเข้าไปในร่างกายเยอะๆเนี่ยมันมีผลหมดนะครับมีผลเสียนะไม่ใช่ผลดีนะครับทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าในกรณีเราทำถ่านเนี่ยเรามีมาตรฐานตรงนั้นนะครับก็คือน้ำมันทาเราอาจจะอยู่ที่ผมยกตัวอย่างนะอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลจริงนะถือว่าน้ำมันทาเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยก็คือ 0.09 กรัมต่อ1 ลูกบาศก์เส้นเงี้ยหรือเป็นหน่วยวัดอะไรผมก็ไม่เคยเข้าไปดูซีนะไอเรื่องมาตรฐานถ่านผมไม่หาดูตามประเทศใหญ่ๆเนี่ยตามโรงงานถ่านใหญ่ๆเขาก็มีมาตรฐานเขานะครับเขาจะมีค่ามอยเจอร์ค่าน้ำมันตรงนั้นตรงนี้ค่าสารเคมีตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย
กำหนดไว้ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำทุกฐานทุกล็อตไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่บ้านเรานี่ไม่มีเลยนะก็เราเผามาเนี่ย เราปิ้งย่างกันถ้าภาคอีสานนี่ปิ้งย่างกันสุดๆอยู่แล้วนะครับเราก็เอาน้ำมันทาน้ำมันอะไรคุณไปเปรียบเทียบพวกนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ผมก็ยังไม่เคยเปรียบเนาะสารก่อมะเร็งสารอะไรเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่มีเฉพาะในฐานเราหรอกแต่ว่าให้เรารับผิดชอบเรื่องนี้เพราะในฐานเราเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งนะครับเกิดมะเร็งเกิดโรคตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยเข้าไปดูใน Google ก็ได้ไปเสิร์ชดูนะครับทีนี้เราก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้นิดนึงไม่ใช่ว่าฐานเราไม่มีใครมาวัดดูว่าเรามีอะไรเท่าไหร่เราก็ทำไมกูก็เผาแล้วกูขายได้แต่ถ้าเราคิดแค่เนี้ยมันไม่มีความรับผิดชอบอะไรนะครับมันก็ตัวใครตัวมันก็เหมือนการทำสวนผักกันแหละฉีดยาฆ่าแมลงเมื่อวานตอนเย็นตอนเช้าเก็บไปขายตอนเช้าเนี้ยมันก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยนะครับก็ทำก็ถ้าไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมก็แล้วแต่นะครับเนาะบางคนเพราะความเชื่อมันอยู่ที่ความเชื่อของคนเนาะในเมื่อคุณไม่เชื่อเรื่องพวกนี้คุณก็ผมก็ไม่รู้เนาะเพราะเราจะไปเปลี่ยนความคิดคนได้ไงที่ผมมาพยายามใส่ข้อมูลใส่ความจริงๆความรู้ตรงนี้มันไม่ใช่ความรู้ของผมนะมันเป็นความรู้ของธรรมชาตินะครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำยังไงล่ะให้มันคนที่มีแนวคิดเหมือนเราเงี้ยก็ได้ไปด้วยกันแล้วก็ทำให้มันเป็นคุณภาพแล้วกันเถอะฐานที่มีคุณภาพแล้วก็ให้คนที่เอาไปใช้เนี่ยคนที่เอาไปอุปโภคเนี่ยเอาไปก่อไฟหรือเอาไปทำอะไรเนี่ยให้เขามีได้ตรงนี้ก็คือไม่มีสารปนเปื้อนอะไรที่เกินมาตรฐานตรงนั้นนะครับมันจะมีไม่มีสารปนเปื้อนเลยมันทำไม่ได้นะไม่มีอะไรทำได้ 100% ครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับมันทำไม่ได้มันก็จะมีสารปนเปื้อนที่อยู่ในมาตรฐานของเขาอยู่นะครับมาตรฐานของยุโรปมาตรฐานของอเมริกามาตรฐานของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเงี้ยนะครับแต่มาตรฐานไทยเคยเห็นไหมผักที่กินกันอยู่ทุกวันเนี้ยผมถามก่อนว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างไม่มีเลยฉะนั้นไม่ต้องจริงๆเรื่องอาหารเรื่องอะไรบ้านเราผลิตดีนะแต่มันไม่มีมาตรฐานตรงนี้นะครับแล้วนั่นแหละที่เราทำไมถึงเข้าโรงพยาบาลถึงเป็นโรงพยาบาลเยอะมากนะเมืองไทยนะครับแล้วก็บริการโอเคดีนะครับเพื่อมาคล้ายๆเป็นธุรกิจต่อยอดเนาะไม่ใช่ธุรกิจนะโอ้คิดเลยเราคือผลิตอาหารได้ผลิตสิ่งใช้ในครัวเรือนอะไรได้หมดนะอย่างถ่านเราเนี่ยผลิตไปแล้วเนี่ยปุ๊บทำให้คนเป็นมะเร็งเยอะๆเนี่ยถูกไหมที่ผมพูดนี่คืออันนี้คือแนวคิดผมเนาะก็ลองตามกันดูนะครับมาเรื่องไม้สดต่อทีนี้ไม้สดเนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบความชื้นได้ขนาดนั้นน่ะว่า7 วัน14 วัน21 วันแล้วความชื้นมันขนาดไหนโปรดักที่ออกมาเนี่ยเวลาเผาแล้วมันได้ยังไงอย่างเตาดินผมเนี่ยมันทำเป็นถ่านกำมันได้เกือบจะ 80% นะครับของผมไม่ได้ว่าเป็นถ่านกำมันทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าแกล้งหมดเตานะเพราะว่าอะไรล่ะเราก็ต้องต่อยอดไปอีกหลายสเต็ปนะเพราะว่าอุณหภูมิในเตาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณคอนโทรลยิ่งเตาคุณใหญ่เท่าไหร่เนี่ยยิ่งคุณควบคุมอุณหภูมิให้เท่ากันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าทำได้ก็ดีก็ทำให้มันเฉลี่ยกันแล้วมันใกล้เคียงที่สุดนะครับญี่ปุ่นเขาถึงมีความละเอียดเรื่องพวกนี้ไงเอายกตัวอย่างแค่เตาอิวาเตะเนี่ยเขาพัฒนามาเป็นร้อยปีเนี่ยแต่เขาพัฒนานะเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับลองเข้าไปดูก็ได้ครับเพื่อนๆเยอะแยะเลยคลิปของญี่ปุ่นครับแต่ผมยังติงนิดนึงผมเคยออกไปคลิปนึงผมว่าในทางคนที่เก่งเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยครับเขายังไม่ได้มาทำเรื่องพวกนี้ผมบอกนะหมายถึงว่าพวกที่เก่งจริงๆนะเก่งระดับโลกระดับอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาทำเรื่องถ่านเพราะพวกนั้นก็อาจจะคิดเรื่องบิสเนสก็ได้เรื่องธุรกิจว่าถ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้กำไรเยอะงั้นเขาก็เลยหันไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมถ่านเราเนี่ยแม้กระทั่งเครื่องจักรใหญ่ๆนะที่ผมเข้าไปดูของเมชชีนอรี่ของพวกจีนเนี่ยผมว่าปัญหาเขาเยอะนะปัญหาหมายถึงว่าปัญหาในเวลาที่เราผลิตเป็นนานๆแล้วเนี่ยว่าเราเผาถ่านไปสัก2 ปี3 ปีเงี้ยเขาก็จะมีทีมที่มาเซอร์วิสเรื่องพวกนี้แหละแต่เขาคิดค่าตอบแทนไง
ถ้าในกรณีเราจะต้องพึ่งพาตัวเองเนี่ยเราต้องทำ maintenance เป็นนะครับอย่างผมเคยอยู่ทำงานในอุตสาหกรรมมาเนี่ยมันจะมี annual shutdown shutdown ประจำปี shutdown ทุก3 เดือน 6 เดือนแล้วแต่แผนเนาะแผนใหญ่ขนาดไหนแผนแต่อะไรเงี้ยละเอียดอ่อนขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับมันอยู่ที่โปรเซสของแผนนะครับทีนี้ไปไกลแล้วหมายถึงว่าผมให้เพื่อนได้มองเห็นไงว่าเนี่ยรูปแบบคร่าวๆของไอ้ไม้สดกับไม้ไม่สดเนี่ยเพื่ออะไรนะถูกไหมถ้าเราเก็บฟืนไว้เนี่ยเมื่อว่าเก็บฟืนไว้สัก3 อาทิตย์เนี่ยคุณเผาง่ายนะเผาง่ายมากนะจุดแบบผมเนี่ยแหละยิ่งก็นะขนาดมันสดๆมันยังจุดติดเนาะแต่จุดติดเนี่ยมันปัญหาเยอะนะปัญหาเยอะไม่ใช่ว่าติดแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะควันที่ออกมาเนี่ยบานเลยเพราะว่ามันเป็นไอ้น้ำมันเยอะไงไอ้น้ำมันเยอะแต่ไอ้น้ำที่ออกมามันไม่ใช่ไอ้น้ำบริสุทธิ์เนี่ยถูกไหมมันเป็นมลภาวะนะถ้าคุณมีระบบบำบัดก็จริงแต่ยังก็มันก็ต้องมีเล็ดรอดออกมาผมไม่เชื่อหรอกว่าเอางี้ถ้าเป็นไซโคลเซปเปอเรเตอร์ของอุตสาหกรรมเอามาใช้กับการเผาถ่านเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า100%นะครับมันก็จะได้แค่80% 78%เงี้ยนะที่บำบัดได้นะถ้าจะเอาแบบทีทขนาดระบบบำบัดของญี่ปุ่นนะครับดีๆเนี่ยตามแผนที่เขาเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะครับเขาลงทุนเนี่ย4-5 พันล้านนะ4,500 ล้านบาทเนี่ยเขาก็ยังทีทได้แค่80 กว่า%เองนะครับเราลองคิดดูเรื่องนี้ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนลองมาเรื่องถังบำบัดมันก็รับผิดชอบส่วนหนึ่งแหละรับผิดชอบระดับหนึ่งถ้าตอบเราก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมพยายามจูงให้เพื่อนดูว่าถ้าเราในกรณีเราเผาไม้สดกับไม้ที่เราให้เขาระเหยหน่อยนะไม้มันก็จะดีกับเราละดีต่อเราตรงไหนด้วยนะครับในกรณีไม้สดเนี่ยจุดติดปุ๊บเนี่ยใช้กันทางมันจะต่างไปนะถ้าเตาใหญ่ขึ้นนะอย่างเตาเมตร 10 เซนของผมเนี่ยที่ผมทำที่อุดรที่นาผมนะมันเคยทำได้18 หรือ 20 ชั่วโมงแหละที่ผมเอาไม้ยางพารามาเผาก็คือตัดสดมาเผาเลยเนี่ยมันเสร็จเลยนะครับไอ้ตรงนั้นก็อย่าลืมนะไม้ยางพารานี่ก็มีน้ำมันเยอะนะน้ำมันรับเบอร์ของเขาเนี่ยไอ้ยางเขาเนี่ยมันก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องชนิดของไม้อีกทีนึงนะครับทีนี้ในกรณีไม้สดเนี่ยผมก็มองเห็นว่าถ้าเกิดเราเอามาตากสัก2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ย3 อาทิตย์เนี่ย21 วันดีมากผมลองมาแล้วนะครับคุณภาพถ่านใกล้เคียงแต่ทีนี้ผมบอกไม่ได้ไงว่าคุณภาพถ่านใกล้เคียงกันจริงผมไม่มีแลบที่จะบอกเพื่อนได้ว่าไอ้นี่แม่งดีสุดเลยว่ะอะไรเงี้ยผมพูดไม่ได้พูดเต็มปากไม่ได้ครับบอกตรงๆนะเพราะว่าผมแค่จับแล้วก็เอาโอห์มิเตอร์วัดเงี้ยเอามาเผาไฟไม่ใช่มาจุดไฟแล้วก็เทียบกันมันก็เป็นได้ระดับหนึ่งมันเป็นแลบระดับหนึ่งมันก็ไม่ได้ว่าถ้าคุณอยากที่รู้มากตรงนั้นจริงๆเนี่ยเพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือเราทำเองก็ได้นะครับจะได้รู้ไงว่ามันแตกต่างไหมระหว่างไม้สดที่เขาบอกว่าโอ้ไม้สดดีมากเผาแล้วสุดท้ายไอ้ไม้3 อาทิตย์ไม่ดีเหรอเนี่ยถูกไหมผมมีความคิดอย่างนี้บางคนเอาไม้ผสมกันเลยนะไม้สดไม้อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์เอาผสมกันเต็มเตาเลยแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดีเขาบอกว่าคุณภาพถ่านใกล้เคียงเขาก็ไม่ได้วัดอีกครับทีนี้ลองคิดดูที่ผมคิดนี่คือว่าถ้าไม้สดเนี่ยใช้กันไทม์เนี่ยรูปในการเผาของคุณก็นานถ้าในกรณีของไม้ที่ผมบอกว่าไอ้ที่18 ชั่วโมงมันเป็นไม้ยางไงไม้ยางพาราถ้าสมมติว่าคุณไม้คุณไม่มีน้ำมันเลยเพราะว่ามันไม่ได้ติดไฟง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ยคุณก็ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เนี่ยในกรณีเตาแค่เมตรเดียวนะรู้ว่าเตา3 เมตรคุณใช้เวลาสัก2-3 อาทิตย์เนี่ยแต่ถ้าคนที่บริหารเป็นนะเขาก็จะเป็นอย่างนี้พวกที่ managing เรื่องพวกนี้เนาะเขาไม่บอกว่าใช่ไทยทามันต่างไปมันต่างกันเยอะเขาก็เอาจำนวนเข้านะครับเอา quantity เข้าไปก็คือเมื่อว่ามีเตา3 เมตรสัก10 ใบเงี้ยแล้วก็เผาไม้สดถูกไหมมันนานก็จริงแต่มันได้เยอะเลยทีนี้ก็ได้นะครับอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าผมว่ามันเปลืองหลายอย่างด้วยนะครับทั้งการควบคุมอุณหภูมิออกซิเจนที่เข้าไปเนี่ยอุณหภูมิที่ว่าเนี่ยที่เราคอนโทรลเนี่ยก็เรื่องคือ
เอาออกซิเจนเนี่ยแหละเข้าเอาอากาศเข้านะมากน้อยนะพัดลมมันแหละแต่เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ที่ว่าพัดลมเป่ามากเป่าน้อยเดี๋ยวผมบอกข้อเสียอีกเดี๋ยวทีนี้พอเรื่องถ้าในกรณีไอเดียผมน่ะก็คือตากไม้ไว้ดีกว่าครับยิ่งถ้าเราไม่มีทุนแล้วไม่มีความรู้อะไรมากอะไรเงี้ยเราตากไม้ดีสุดมันก็ได้จุดง่ายนะครับแล้วถ่านเนี่ยโอเคด้วยอย่างในกรณีเตาของผมเนี่ยไอเผาพวกไม้แก่งไม้อะไรที่นานๆเนี่ยที่มันแตกรักๆเนี่ยบอกก่อนนะถ้าอุณหภูมิสูงแล้วเนี่ยถ้าคุณทำอุณหภูมิได้เป็นพันเนี่ยของเตานะไม่มีพวกนี้ไม่แตกเพราะที่มันแตกเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างในเนื้อเซลลูโลสของไม้เนี่ยมันไม่ออกมันยังไม่ออกไปนะครับมันถึงแตกที่ถ่านแตกแปร่เต็มบางคนใช้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเกรดเล็กๆนะส่วนใหญ่เรื่องถ่านแตกที่คุณขายกันตามตลาดไอ้ท้องตลาดทั่วไปเนี่ยถ่านฟืนเนี่ยมีปัญหาถูกไหมนะครับลองจดไว้ดูเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอันนี้ผมทำเป็นพอดแคสต์นะผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าคนไหนที่มีความรู้และความเห็นที่แตกต่างจากตรงนี้แล้วก็อะไรที่มันซัพพอร์ตผมได้แล้วทำให้เรามีความรู้ดีขึ้นเนี่ยก็มาคุยกันได้นะครับผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆที่เก่งๆนะมาทำกันบ้างคนเก่งๆส่วนใหญ่ไม่พูดนะถูกไหมแต่ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าก็คืออยากจะให้เพื่อนๆมีแนวทางในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวสักพักนี้ผมก็ต้องไปเป็นพวก IT support แล้วนะเพื่อหาเงินมาเปิดโรงงานผมนี่แหละโรงงานถ่านนี่แหละนะครับผมก็จบเคมีมานะผมจบเคมีไปทำ IT support เอาถามก่อนว่า IT support มันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการขนถ่ายข้อมูลเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบสารพัดนะครับแล้วทำไมไปทำได้นะลองคิดกันดูนะครับอายุ50นะผมต้องไปทำนะต่อเรื่องไม้สดเนาะถ้าเกิดในกรณีเพื่อนทั่วพึ่งเผาถ่านเนาะผมก็เห็นหลายคนละผมเมื่อคนนึงพอตัดไม้เสร็จเนี่ยเราจะไปรอได้ไง3 อาทิตย์ถูกไหมครับเราก็ต้องเผามันเลยนะครับในกรณีที่เรารอช่วงที่เราเผาไปเรื่อยๆแล้วก็รอไปด้วยเนี่ยเราก็ไอ้ไม้ที่เราตัดไปเยอะเนี่ยเราก็ตากไว้แล้วทำเป็นกรุ๊ปนะครับอย่าไปตากไว้มั่วนะเราก็ต้องทำบางคนเนี่ยเขาเรียงไม้ดีมากนะครับเรียงอันนี้อาทิตย์นึงอันนี้2 อาทิตย์อันนี้3 อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาจะเรียงเป็นลูกไว้แล้วเวลาเผาก็เลื่อนตามนั้นเผาอันที่นานก่อนนะไม่แต่นี้ต้องรู้อยู่แล้วนะทีนี้ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องจุดไม้สดเนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าไอ้ไม้สดเนี่ยจริงแล้วเนี่ยอุณหภูมิของเตาเนี่ยมันสำคัญนะครับบางคลิปเนี่ยผมรู้ว่าบางคลิปเนี่ยเขาก็เป็นคนที่รู้แหละแต่เขายังสื่อสารไม่เป็นนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะติดเรื่องภาษาอังกฤษเยอะนะอย่างเตาเนี่ยมันเป็นลูกทรงกลมๆเนี่ยมันเป็นการถ้าในกรณีเตาดินเรานะ ผนังของดินเนี่ยมันดีกว่าโลหะนะครับเพราะเรื่องฉนวนเพื่อนถ้าเกิดเรื่องฉนวนที่กันความร้อนเนี่ยเพื่อนไปดูใน Google ดีกว่านะครับดูใน Google ก็ได้ครับมันฉนวนที่ดีควรเป็นอย่างไรคุณสมบัติเป็นยังไงถ้ามาอธิบายกันอีกก็กลายเป็นมามันจะหัวมันจะยุ่งนะแล้วมันก็ไม่ดูแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเตาดินเราเนี่ยเตาดินของผมก็แล้วกันที่ผมทำไว้เนี่ยมันอุณหภูมิมันได้นะครับอุณหภูมิมันได้ตรงนั้น1,000 องศาเนี่ยนะครับ1,000 องศานี่ไม่ใช่ว่า1,000 องศาตลอดตอนเผานะหมายถึงว่าตอนที่มันเป็นถ่านหมดแล้วมันทีนี้อุณหภูมิพีคของมันน่ะมันอยู่ตรงนั้นได้นะครับมันก็เลยทำถ่านกำมันได้ว่างั้นเถอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งเตานะก็ได้ประมาณ70เกือบ80%นะครับทีนี้ในกรณีของเพื่อนที่ว่าจะเผาไม้สดเนี่ยเรื่องคือเราก็ให้พลังงานของมันน่ะที่ว่าเราเรียงไม้เป็นไม้เชื้อเพลิงว่างั้นเถอะแต่ผมติงนิดนึงไม้เชื้อเพลิงตรงเนี้ยถ้าคุณเอาไว้ในเตาเนาะแล้วก็เอาพัดลมเป่าไฟเข้าไปฟืดนะครับแล้วก็ไปไหม้พวกเชื้อเพลิงพวกเนี้ยพวกไม้แห้งน่ะที่ว่าอยู่ตรงหน้าเตาน่ะอยู่ข้างในนะทีนี้พอเราเป่าไปเรื่อยปุ๊บที่ผมบอกว่ามันต้องเปิดด้านบนเนี่ยเปิดด้านบนเตาเนี่ยมันไม่ได้เปิดใหญ่นะเปิดเขาคือให้เขาเป็นคล้ายๆไอตัวที่ว่า cover ไอตัวเตาเรานะครับที่เป็นทรงกลมที่เราปั้นปิดกันไว้น่ะเรื่องคือกันมันไม่ให้มันมีไม่มีเปลวเพลิงนะครับ
เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงว่าเปลวเพลิงที่ทำให้ไม้มันมีคุณสมบัติยังไงอีกนะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีแรกๆเลยที่เราจะเอาไม้สดเนี่ยมันติดไฟเนี่ย เราก็ต้องให้มันเป็นเปลวเพลิงนั่งถูกไหมเราก็ต้องเจาะที่ผมมีคลิปน่ะ ที่เจาะด้านบนน่ะคือ ให้มันมีเปิดให้อากาศมันเข้าให้ไม่ให้อากาศเข้านะอากาศมันออกด้านบนมั่งนะครับ มันจะมีเพลิงประมาณสักคืบนึงอันนี้ผมบอกว่าผมมองเห็นได้ยังไงนะผมก็เจาะดูนี่แหละนะว่ามันได้ขนาดไหนรูที่เจาะผมเจาะนี่ก็มีผลอีกนะครับ เจาะหมายถึงว่าไม่ใช่หน้าเตานะเจาะที่ว่าดูว่าเพลิงมันลุกขนาดไหนเห็นไหมบางคนที่เขาตอนแรกเขายังไม่ปิดนะเขาให้มันเกิดเพลิงก่อนถูกไหมที่เขาไม่ปิดที่ไอ้ทางเอาไม้เข้าทางประตูเตาเขาเนี่ยเขายังไม่ปิดนะตอนแรกปิดไว้หน่อยแต่ว่าเขาแง้มไว้เงี้ยเพื่อให้มันเกิดเพลิงนะครับ ให้เปลวเพลิงมันเถอะนะครับเดี๋ยว25 นาทีแล้ว จริงๆผมอยากจะอธิบายจริงผมก็ทำสคริปต์ไว้เนี่ยแต่ว่าเวลาที่เราพูดอะไรไปนะมันก็เหมือนบางทีมันก็ยังสรุปเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ดูบ่อยๆแล้วกันเพราะมันจะมีหลายคลิปที่อธิบายแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่มีภาพประกอบด้วยอะไรด้วยแต่ก็ยังไม่ดีผมที่ว่าที่ทำคลิปต่างๆที่ออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะสัก40%ที่ผมมาในใจผมคิดนะหมายถึงว่าที่ผมว่ามันดีไม่ดีเนี่ยนะครับมันยังไม่ดีมากถ้าทำได้ถึงสัก80%เนี่ยคงจะดีขึ้นเยอะผมก็ไปดูตามที่เขาทำคลิปกันนี่แหละว่าเขามีดีเทลยังไงบอกยังไงอะไรยังไงนะครับในส่วนที่เพื่อนที่เก่งเรื่องการนำเสนอเนี่ยก็ลองแนะนำกันได้นะครับผมว่าพยายามใส่ตรงนู้นตรงนี้แล้วบางทีมันก็จะไปจบที่ตัวผมเองนั่นแหละมันก็เริ่ม20-30 นาทีแล้วเบื่อแล้วพอแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคลิปออกไปก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องไม้สดเนาะหลักของมันเนี่ยก็คือให้มันมีเพลิงแล้วไม้แห้งที่อยู่หน้าเตาตรงหน้าเตาที่เราปิดตรงนั้นมันก็เป็นเปลวเพลิงเนาะหรือว่าเปลวเพลิงสักฟุตนึงมันก็ไปเลียพวกไม้สดละเลียไปเรื่อยๆแล้วอย่างนึงไอ้ฐานที่เราลองไม้ข้างล่างนะครับไอ้ไม้เศษไม้เล็กๆผมว่าไม้แห้งก็ดีมันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ข้างล่างมันก็ไปถูกไหมข้างล่างมันก็ไหม้ไปแต่ไม้สดนี่มันยังไม่ไหม้นะมันจะแค่ลนเฉยถูกไหมครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์เรื่องการเผาไม้สดเนี่ยเยอะบางเตานี่ไม่ติดเป็นอาทิตย์ก็มีแล้วผมก็แก้ว่ามันเป็นการแก้ไขไงมันไม่ได้ว่าทำทีเดียวให้มันติดมันเป็นการแก้ไขแล้วแก้ไขแล้วมันติดทำไงก็ติดเพราะว่าเรามีพัดลมไงในการควบคุมอุณหภูมิแต่ข้อเสียของเวลาที่เราเอาเปิดทางให้มันเป็นเพลิงเนี่ยเป็นเปลวเพลิงเนี่ยข้อเสียมันก็มีนะครับในกรณีถ้าเกิดไอ้ไม้ที่ติดอยู่กับฟืนแห้งเราเนี่ยปุ๊บมันได้ความร้อนเยอะมากเกินมันจะทำให้พวกเนี้ยถ่านที่มันเป็นถ่านนะมันจะแตกเป็นระแหงเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันเยอะมันเหมือนกับเราไปจุดมันลนมันจนแบบนั่นแหละที่กรรมวิธีของเตาโบราณเนี่ยเรื่องคือเขาทำให้มันเป็นแท่งนะครับเขาไม่ได้เอาอุณหภูมิเข้าไปปึ้งร้อนเท่าไหร่ยิ่งดีเงี้ยไม่ใช่นะมันจะมีการคอนโทรลอีกว่าช่วงไหนร้อนช่วงไหนไม่ร้อนมากเงี้ยนะครับถ้าในกรณีถ้าเป็นมันเป็นถ่านกับบดแล้วเนี่ยแล้วเราทำให้มันแดงขึ้นมานะปุ๊บเนี่ยมันก็ร้อนละถูกไหมไม่ใช่ว่าโอ๊ยแม่งอัดพัดลมปุ๊บเลยนะเพื่ออะไรเราเปิดข้างบนไม่ต้องเปิดนิดเดียวเปิดรูเบอร์ให้ไฟมันลุกปุ๊บเงี้ยมันจะได้ไหม้เร็วใช่เป็นถ่านไหม้แน่นอนนะครับยังไงติดแน่นอนแต่โทษทีครับถ่านคุณกระป๋องกระแป้งเลยนะเป็นเศษเล็กๆบางถ้าเกิดในกรณีไม้เล็กๆเนาะไม้สักเท่าข้อมืออะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นทั้งขี้เถ้าทั้งเล็กๆขี้เถ้านี่มันเรื่องไม่ใช่เรื่องตอนเราจุดนะมันตอนปิดเนี่ยทำยังไงให้ออกซิเจนมันขาดปุ๊บเลยเงี้ยเนี่ยเรื่องนี้ผมก็จะต่อยอดไงเรื่องที่ว่าออกซิเจนขาดปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วถ้าทางอุตสาหกรรมเขามีตัวดูด
นะครับทำเป็นแว็กเลยปุ๊บกลายเป็นปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับปิดออกซิเจนได้ปัจจุบันทันด่วนอย่างนั้นยิ่งแหลมเลยถูกไหมในประเทศเกาหลีนี่ก็ทำอย่างนี้นะครับเขาก็มีไอเดียทางอุตสาหกรรมเหมือนกันนะญี่ปุ่นนี่เขาจะเอาออกมาแล้วก็สายกบใช่ไหมแต่เกาหลีนี่เขาเอาออกมาใส่ถังครับถัง200 ลิตรเราเนี่ยแล้วก็เอาฝาปิดปึ๊กนั่นแหละคือการกรรมวิธีทำถ่านขาวนะก็คือทำให้มันแดงๆน่ะเหมือนเวลาเราจุดเห็นในถ่านเราไหมครับถ่านแดงกำนะเขาก็ตักมาเลยแล้วก็ใส่ถัง200 ลิตรปิดปุ๊บอันนี้ไปไกลแล้วผมทีนี้ไม้สดเราเนี่ยมันติดแน่นอนแต่ถ้าทำอย่างนี้นะก็คือไม้เศษเล็กๆที่เรียงข้างล่างนะครับข้างล่างตรงทางออกซิเจนทางความร้อนทางอะไรที่ผมบอกนะที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกกันนะที่แล้วก็มีปล่องอยู่4 ปล่องนะครับอย่าแกะเรียงได้แต่อย่าให้พวกไม้มันไปกั้นทางพวกนั้นเพราะมันจะมีปัญหาแค่ช่วงแรกๆเฉยช่วงที่เตากำลังจะติดเนี่ยอย่าก็คือบางคนบอกว่าเอาถ้าเกิดไม้ข้างล่างมันไหม้หมดแล้วมันไหม้แล้วมันเป็นขี้เถ้าแล้วมันไปอุดไปตันตรงนั้นไม่เป็นไรแล้วฮะเพราะว่าถ้าในกรณีถ้าข้างล่างมันตอนแรกมันจะเป็นถ่านก่อนนะถ่านแล้วแดงเนี่ยมันก็ไปลนพวกไม้สดข้างบนพอมันติดพอไม้สดว่าไม้สดเนี่ยพอไอ้ที่มันโดนในถ่านลนมันก็จะติดถูกไหมมันไม่ได้ติดทั้งรุ่นตอนแรกเลยนะแล้วอย่างหนึ่งคือที่ผมเน้นก็คือการเรียงไม้ถ้าเราแน่นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งติดง่ายถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้เปลวเพลิงเนี่ยมันทั้งเตามันบุ้มได้ไงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าให้เปลวเพลิงเหมือนในเรื่องที่เขาเอาตายักษ์ใช่ไหมไอเตาตายักษ์อะไรเนี่ยหลักการก็อย่างนี้แหละครับแต่ว่าคุณดูถ่านเนี่ยถ่านจะเป็นเศษถ่านใช่มันเป็นถ่านก็จริงแต่มันได้เร็วด้วยแล้วก็แต่ว่ามันความร้อนที่มันไปทำให้ไม้น่ะมันจนมันไม่เป็นรูปทรงน่ะถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเขาจะไปทำถ่านอัดแท่งหรือจะเอาไปบำรุงดินเนี่ยผมไม่เถียงนะครับทำแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็มาปิดแล้วก็เป็นถ่านแล้วแต่ถ้าเกิดในกรณีถ่านฟืนถ่านพวกไม้พวกเราที่ว่าต้องเอาใส่กระสอบใส่ถุงไปขายเนี่ยมันไม่ได้ไงอันนี้คือรูปทรงนะรูปทรงมันจะเสียนะครับในกรณีถ้าตอนแรกๆคุณให้มันร้อนเลยเนี่ยไอ้ตรงที่โดนความร้อนเยอะๆน่ะจุดที่โดนความร้อนเยอะๆตรงของเตาแหละตรงไหนก็ได้นะครับตรงนั้นแหละฐานไม่ดีเลยถูกไหมลองคิดตามแล้วกันนะครับทีนี้ในกรณีถ้าไม้สดมันติดแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ติดนะแต่มันระยะเวลามันเยอะนะไซเคิลไทม์นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือเราก็อย่าไปเผาไม้สดแล้วกันนะครับโอ้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมพยายามแทรกให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเรื่องความรู้นะแต่เพราะผมเวลาที่ผมแทรกอะไรเข้าไปเนี่ยผมไม่ได้เอาแบบเอาแบบเราคุยกันรู้เรื่องนะครับผมไม่ได้แบบคิดว่าโอ้โหกูต้องใส่ไปทุกกระเบียดนิ้วนะถ้ามีใครมีไอเดียอะไรดีๆก็ลองแนะนำมาดูครับเรื่องแล้วอีกอย่างคือเรื่องเตาเนี่ยถ้าเตาอิฐแดงเราเนี่ยอันนี้คือในกรณีทุนเราไม่มีนะตอนแรกถ้าเรามีเงินสักหน่อยเราก็เล่นเรื่องเตาอิฐดีกว่านะครับเราจะได้เป็นแล้วก็เม็ดเงินส่วนใหญ่เลยเนี่ย คุณไปบำบัดควันแล้วกันนะครับคุณมีไอเดียยังไงเสริมของผมเป็นไอเดียแล้วกันไอ้ที่ว่าถัง200 ลิตรผมเนี่ยนะครับที่บำบัดควันเนี่ยนะครับก็ลองคิดดูถ้าเกิดเราจะทำให้มันได้ 80% อะไรเงี้ยคุณก็เผาในชุมชนได้แล้วนะครับลองรับผิดชอบกันดูนะครับแต่ถ้าไม่ทำเรื่องถังบำบัดเลยเนี่ยผมว่าเผาในชุมชนคุณก็โดนปิดอยู่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปก็คือเดี๋ยวจะคุยเรื่องไม้นะครับไม้ในกรณีการเลื่อยไม้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเรื่องกฎหมายเดี๋ยวผมจะทำสักคลิปนึงนะครับไอ้ที่ติดไว้ก็คือมีเรื่องความคำนวณเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็การตลาดอะไรเงี้ยอันนั้นก็ยังไม่ได้ทำเลยมันมีหลายอย่างที่ต้องทำนะแต่ว่าผมดูงี้คลิปพวกเนี้ยเราก็ช่องเราไม่ใช่ว่าช่องเราอยู่แค่ปี2 ปีเนาะเราก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ20-30 ปีก็ได้นะครับจะเป็นไรล่ะมันมีอะไรเข้ามาก็มาช่วยกันแชร์ช่วยผมก็ได้ระดับหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ก็เกือบจะครบ
subscribe แล้วยังไงเพื่อนๆก็คนไหนที่ยังส่วนใหญ่ก็คือข้อเสียของผมคือคลิปผมยาวแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดมากพูดเก่งนะบางคนเขาก็มองว่าพูดเก่งแหละแต่บางคนก็บอกว่าพูดมากถูกไหมล่ะความหมายมันต่างกันนะก็คือมันแล้วแต่ของความคิดของแต่ละคนนะครับถ้าคนไหนที่เขาชอบเขาก็จะฟังถ้าเขาไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่านแต่คนไม่ชอบเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูว่าลองฟังมันหน่อยดีวะอย่างเงี้ยก็กดติดตามให้หน่อยนะครับคนที่กดติดตามแล้วก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ทำกระดิ่งทำอะไรเลยนะครับในคลิปน่ะเพื่อจะได้ให้แจ้งเตือนได้แต่ว่าบางครั้งผมคิดในการแจ้งเตือนบางทีมันก็ปวดหัวนะมันรบกวนเราอย่าง Facebook เนี่ยผมก็พยายามทำเฟซเพจแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อให้เราเข้ามาจอยกันอะไรกันแต่เรื่อง Facebook ถ้าหาเพื่อนเร็วๆก็ดันมีหลายเดี๋ยวไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาเรื่องนี้จบนะครับการเผาไม้สดเนี่ยนะครับเพื่อนจะได้มองเห็นด้วยครับว่าไอ้เตาเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเตาเราเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนไหนคนไหนที่จินตนาการตามไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่ลองคิดเรื่องเตาอั้งโล่เราก็ได้ครับมันก่อไฟแล้วมันติดยังไงนะครับลองสังเกตดูว่ามันติดยังไงนะครับแค่นั้นแหละนะครับหลักการของวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรครับเพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยคือมันเป็นความเป็นจริงของธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามาเรียนรู้แล้วก็ทำยังไงให้มันมีการบันทึกการจดการจำสูตรเสิร์ชอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันเกิดมาจากธรรมชาตินะครับมันก็แค่เป็นสัญลักษณ์ว่าอ้างอิงว่าความหมายมันคืออะไรแค่นั้นเองนะครับลองเข้าไปดูลึกๆนะครับเดี๋ยวไปไกลแล้วนะ แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้36 นาทีกว่าแล้วนะครับขอบคุณมากครับ